อมาเจอเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่เกิดไฟฟ้าเลยเฮ้ยไฟฟ้าเลยคุณละทีมีคุณได้อยู่แล้วคุณเดี๋ยวผมมีคุณละทีอ๋อได้หมดจะมีคนอยู่ไหนผมบอกนี่ผู้ใดรู้เลย